ทัศนศึกษาโรงงานทุเรียนแช่แข็งครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กาโตสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับคุณโจครับผมกูยอมแล้วหมูไปกู เฮ้ยกรรมกรอันนี้ไม่ใช่พี่มารหนามอันนี้พี่มารแหนมไอ้หมูไม่จะเข็นยายไปทิ้งลูกโอ้ขอบคุณลูกโอ้มหาจำเริญโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะครับที่นี่โรงงานชื่ออะไรนะครับติ่งฟงครับติ่งฟงบริษัทติ่งฟงครับชื่อติ่งหรือชื่อฟงไม่ใช่ครับบริษัทชื่อติ่งฟงครับผมชื่อโจครับผมครับผมคุณโจเอาไงดีอะคือเจอหมูเข้าไปคุณโจคือเจ้าของหรือว่าใช่ครับผมเป็นเจ้าของที่นี่ครับเจ้าของบริษัทเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับสำหรับทุเรียนคือรุ่นแรกครับรุ่นแรกสำหรับทุเรียนคือรุ่นแรกแสดงว่ามีรุ่นแรกครับมีผลไม้อื่นก่อนหรือเปล่าฮะหรือว่าอาชีพหลักที่บ้านทำเกี่ยวกับลำไยอบแห้งที่ภาคเหนือครับที่เชียงใหม่แล้วผมค่อยขยายมาทำทุเรียนที่ระยองนี่ครับครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ระยองครับแล้วที่เราเห็นด้านหลังครับเรียงรายโอ้โหเยอะขนาดนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับคืออันนี้คือทุเรียนที่เราเพิ่มซื้อมาจากจันทบุรีจากสวนที่ระยองก็มีแล้วเขาตอนนี้เอานำเข้ามาเพื่อเราจัดลงมาคัดเกรดอีกรอบหนึ่งว่าของที่มาตามคุณภาพที่เราซื้อไหมเพราะปกติเราก็ซื้อเกรดหลายเกรดเพื่อมาแปรรูปต่อเกรดที่ว่าแบ่งยังไงครับเราก็จะมีแยกทุเรียนเนาะมีเกรด AB เกรด C เกรดตกซ้ายเกรดห้องเย็นหลายเบอร์เลยครับเราเอาทีอันดีไหมฮะ A กับ B นี่คืออะไรครับคืออย่างนี้ครับทุเรียนเนี่ยมันจะแยกจากว่าเกรด AB เนี่ยมันจะแยกจากเป็นทุเรียนที่เขาส่งออกเป็นเกรดพรีเมียมซึ่งมันจะแยกมาจาก1ภูจำนวนภูมีกี่ภู1ภู2ภู3ภู4ภู5ภูอันนี้เรียกว่าดูจากทรงภายนอก2ก็จะดูจากผิวสะอาดไหม3ความแก่คุณภาพมันดีไหมเพลินโตไหมเพลินเล็กไหมเดี๋ยวนะฮะแก่กับไม่แก่เนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพด้วยเหมือนกันมีครับคือทุเรียนเนี่ยทุกวันเนี่ยที่คนที่เขาชอบกินเนี่ยคือเราต้องเข้าใจก่อนทุเรียนแก่มันมีแก่2ความหมาย1คือมาจากต้นที่ทุเรียนมันแขวนได้อายุมันแก่มาถึงบริษัทหรือมาถึงที่เนี่ยมันต้องบ่มให้มันสุกอีกซึ่งมันมีบ่มแก่2แบบบ่มแก่แบบคนไทยกินชอบกินกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับแบบบ่มแก่ให้ส่งออกไปคนจีนกินเขาชอบกินนุ่มนอกนุ่มในชอบกินนิ่มเลยก็ไม่เหมือนกันกระบวนการจัดเก็บก็ไม่เหมือนกันครับแล้วการที่สุกบนต้นกับเอามาบ่มสุกที่นี่อันไหนแพงกว่ากันครับดีกว่ากันคือต้องพูดอย่างนี้ครับสุกบนต้นเนี่ยคุณภาพยังไงมันจะดีกว่าอยู่แล้วครับแต่เนื่องจากว่าถ้าการส่งออกไปประเทศจีนเนี่ยทุกวันนี้ที่เขาส่งสดเนาะไปทางบกไปทางอย่างเงี้ยถ้ามันสุกในต้นเกินไปเขาไม่สามารถมีระยะเวลาเพียงพอให้ส่งถึงผู้บริโภคมันจะมีโอกาสแตกล่วงหน้าหรือว่าสุกเกินล่วงหน้าก็ไม่ได้เราเดินไปดูใกล้ๆไหมว่าอันไหนเป็น A อันไหนเป็น B อันไหน C อะไรงงไปหมดไม่เป็นไรพาไปข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยพามาอธิบายได้ครับว่าตะกี้ได้ยินหลายๆคำแปลกๆอะไรตกท้องซ้ายอะไรนะฮะเหมือนตอนนี้อย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้ทุเรียนลูกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลูกทรงมันสวยจำนวนภูเนี่ยเราสมมติว่าเราบอกว่าอันนี้แล้วก็1ภูเต็มอันนี้เรียกว่าภูเต็มก็คือเราแกะออกมามันต้องมีเนื้อทั้งภูนี้อันนี้เรียกว่า1ภูทุกวันเนี่ยทุเรียนเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเหมือนที่ตะกี้ที่บอกผู้บริโภคเขาอยากซื้อแล้วรู้สึกว่าคุ้มซึ่งอย่างแรกเขาก็วางว่าทุเรียนซื้อนี้มันต้องเนื้อเยอะเปลือกบางเม็ดรีบส่วนมากยิ่งถ้าเป็นคนไทยเขาจะรู้เลยว่าอุ๊ยอันนี้นะมันคุณภาพมันเปลือกหนานะมันอะไรนะมันไม่คุ้มเขาซื้อนะส่วนมากจะรู้ทั้งหมดเลยเพราะแสดงว่าอันที่เราส่งไปจีนก็คือไปเป็นลูกนี้เลยครับไปเป็นลูกอย่างนี้เลยครับซึ่งที่บริษัทที่ติ่งฟงเนี่ยของผมเนี่ยผมจะทำมี3ชนิด1ก็คือเอาทั้งลูกเนี่ยเอาส่งสดส่งออกไปเลย2ก็คือเอาทั้งลูกเนี่ยเอาไปแช่แข็งโดยระบบไนโตรเจนอีกอันหนึ่งก็คือจะปอกเปลือกออกไปแล้วเอาเนื้อเอาไปแช่แข็งก็มีครับแบบไหนขายได้แพงที่สุดครับทั้งลูกครับทั้งลูกยังขายแพงกว่าเพราะว่ามันเหมือนผู้บริโภคเนาะส่วนมากยังรู้สึกว่าเราไปซื้อผลไม้เราอยากซื้อตั้งแต่ต้นฉบับออริจินอลของเขาพอผ่าออกมาแล้วมันอะไรละบางครั้งมาเจอผู้ใหญ่เขาจะรู้สึกว่าอันนี้มันดูไม่สดอันนี้มันดูไม่ออริจินอลอยากไปเลือกเองมากกว่าอยากไปอยู่ในกระบวนการเห็นทั้งลูกแล้วก็ค่อยๆปอกออกมาอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าผลไม้เนี่ยสดกว่าทุเรียนทีละลูกลง1คันรถต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อคันรถเพราะว่ามันใช้เวลาทีละลูกทีละลูกเลยทีละลูกต้องหมุนทีละลูกและก็ต้องเป่าทีละลูกเพื่อให้ความสะอาดพูดถึงการเป่าก็ดีแล้วครับเสียงที่เราได้ยินดูอันเนี้ย
มันคืออะไรครับไอ้คือฟับเนี่ย เป็นลมครับ เอาไว้ทำความสะอาดเฉย ใช่ครับ ๆเป่าฝุ่นเป่า บางครั้งเป่าฝุ่นเพราะว่าถ้าไม่เป่าฝุ่นเนี่ยบางครั้งไปถึงผู้บริโภคไปถึงเนี่ยบางครั้งไปถึงส่งออก อาจจะเรื่อง ปนเปื้อน ใช่ปนเปื้อนเขาจะมองว่าเอ๊ะอันนี้บอลปนเปื้อนนะมันอาจจะไม่ให้นำเข้าที่ประเทศจีน พนักงานที่นี่โปรมากนะครับ คือเขาจะมีการส่งทุเรียนแบบการโย โย น น แล้วรับด้วยมือเดียว นี่โอนาน่าดูอยู่เปล่ามาดูเลย เนี่ยมือเดียวด้วยรับอยู่เลย อาชีพเนี่ยฝั่งข้างหน้าเนี่ยสังเกตไหมทุเรียนเพราะมันมีหนามเนาะมันเป็นผลไม้ไม่เหมือนชนิดอื่นที่มันมีหนามมันเจ็บ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างต้องระมัดระวังอยู่ดี ต้องใช้คนที่แบบ แล้ว มีฝีมือ แล้วพอได้ทุเรียนมามีการเป่าปุ๊บแล้วเขาจะตัดปลาย ใช่ครับ อันนั้นคือทำอะไรอะครับ คือหนึ่งทุเรียนหมอนทองเนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่เนื้อมันเยอะ เพราะฉะนั้นจะให้ปล่อยให้มันสุกธรรมชาติปล่อยให้มันสุกเลยบางครั้งมันจะสุกไม่ทั่วเราก็เลยต้องป้ายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพืชฮอร์โมนชนิดหนึ่งเพื่อให้มันเพิ่มความร้อน นี่อยู่คู่กันแล้วก็ที่ป้ายไป ใช่ครับมันเป็นฟูเกตมันไม่มีสารพิษกับต่อคนหรืออะไรเลยมันแค่เป็นพืชฮอร์โมนชนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มความร้อนกับทุเรียนครับเพราะฉะนั้นไม่ป้ายไม่ได้ เราก็จะแยกละลูกเล็กเราจะป้ายให้มันแบบ นิดเดียวก็พอ นิดเดียวพอลูกใหญ่อาจจะป้ายเพิ่ม เยอะหน่อย ของแบบเนี้ยอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าทุกปีเนี่ยทุเรียนเนี่ยองค์ประกอบไม่เหมือนกัน ปีนี้เจอหน้าฝนปีนี้เจอหน้าแล้งเจอหน้าร้อน เพราะฉะนั้นองค์ประกอบทุเรียนเราก็จะดูจากช่วงอากาศช่วงนี้เป็นไงบ้าง ช่วงทุเรียนความแก่เป็นไงบ้างเผินเล็กเผินโตเป็นไงบ้าง เพื่อมาวิเคราะห์ว่าเราควรต้องใช้สูตร แบบไหน น้ำยาแบบไหนให้เขาใช่ โอ้ยากกว่าที่คิดว่ะไอ้ลูกเล็กๆ นี่คือพันธุ์กระดุมป่ะครับ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นหมอนทองหมดเลยครับทั้งหมดตอนนี้ที่เห็นตั้งแต่นี้ถึงไปเป็นพันหมอนทองหมดเลยครับ แต่อันนี้คือเหมือนไซส์เขาเล็กกว่าอย่าง ใช่ นี้ ครับ ครับ คือจริงๆเนี่ยเราพูดถึงไซส์อย่างนี้เนาะสมัยเมื่อก่อนคุณเขารู้สึกว่ากินนี้ไม่ค่อยคุ้มลูกมันเล็กเนื้อมันน้อย แต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าด้วยเศรษฐกิจเนาะคนบางครั้งมันกำลังซื้อมันไม่ถึงกลายเป็นว่าปัจจุบันแม้แต่ประเทศจีนแม้แต่เมืองไทยคุณเขาก็จะกินลูกเล็กเยอะเพราะกำลังซื้อเขามีจำกัด ถามแบบคนไม่ได้รู้เรื่องทุเรียนเยอะคือลูกเล็ก ลูกกลางลูกใหญ่อร่อยเหมือนกันไหมครับ คือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มันอยู่ที่คุณสวนถามว่าเขาแขวนแก่ไม่แก่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าลูกใหญ่ลูกเล็กมันอันไหนอร่อยกว่าหรือไม่อร่อยกว่า แต่ส่วนมากถ้ามีโอกาสที่ลูกใหญ่เกินขนาดด้วยสารอาหารมันไปเติบโตมันช้า มีโอกาสที่ลูกใหญ่กระบวนการการแปรรูปมันอาจจะมีความยุ่งยากมากกว่า เพราะฉะนั้นลูกค้าตอนกินมันมีโอกาสกินให้สุกให้ทั่วอาจจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นกินลูกเล็กก็จะมีความเสี่ยงของเขาที่ว่าอากาศมันร้อนเปลือกมันบางมันแตกก่อนกำหนด ซึ่งพอมันแตกก่อนกำหนดเนี่ยทุเรียนยังไม่สุกแต่มันแตกละเจออากาศเข้าปุ๊บทุเรียนเนื้อมันแข็ง โอ้ เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน เหมือนกับทุเรียนที่มันต้องการเรื่องของการบ่ม และการเข้าใจตัวมันพอสมควรมากเลยนะ ถ้าในความเข้าใจของผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าทุเรียนควรควบคุมอยู่ในอุณหภูมิอย่าให้แกว่งร้อนเกิน อย่าให้แกว่งเย็นเกิน อุณหภูมิที่เหมาะสมให้ทุเรียนก็อยู่ประมาณ 25 ถึง 34 องศา ทีนี้ขอถามนิดนึงฮะมันเหมือนมีรังหลาย ๆ สีมีน้ำเงินมีส้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันต่างกันนะครับสีเหลืองนั่นด้วย คือเราแยกสีเพื่อเราทำสัญลักษณ์ให้กับเราตัวเองรู้ว่าเหมือนสีเหลืองก็จะเป็นเกรด AB มันก็จะเหมือนที่บอก3ภู1เม็ดทรงสวยผิวดีสีส้มมันจะเป็นเกรด D Dog น้ำหนักจะอยู่ประมาณ 1.2 กิโลถึง 1.9 กิโล สีน้ำเงินล่ะครับ ปกติเราจะเรียกตกซ้าย ซึ่งตกซ้ายฟังแล้วเหมือนตกเกรด ซึ่งตกซ้ายต้องเป็นเรียกว่าเป็นพันธุ์ที่คนที่ส่วนมากจะนิยมที่เขาขายกันในภายในประเทศ ซึ่งก็จะมีประเด็นคือว่าอ้าวคนไทยก็จะมองว่าเนี่ยคนไทยกินแต่ของตกเกรดหรือเปล่าของดีคนจีนได้กินหมดคนต่างประเทศกินหมดเปล่าครับอันนี้คือผมจะบอกเลยว่ายืนยันว่าอันนี้ก็ผิดตกซ้ายเนี่ยตกเกรดมันเนื่องจากอะไรคือ มันแค่เป็นทุเรียนที่ว่าผิวอาจจะไม่สวย เพราะว่า AB เนี่ยเนื่องจากเราขายของเนี่ยคนมันชอบดูจากภายนอกก่อนมันองค์ประกอบอาจจะต้องสวยต้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าตกซ้ายความอร่อยจะแพ้เบอร์ A ส่วนมากด้วยซ้ำตกซ้ายที่คนที่ไทยที่กินเนี่ยอร่อยกว่าที่ทุกวันนี้คนที่กินที่จีนด้วยซ้ำเพราะว่าคนไทยส่วนมากจะเน้นรสชาติความเข้มงวดมากกว่าคนจีนอีกเพราะฉะนั้นตกซ้ายเนี่ยที่อยู่ในสวนคุณสวนปกติเขาจะแขวนในเวลาอายุที่นานกว่าสังเกตไหมนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมทุเรียนที่กินที่ประเทศไทยอร่อยกว่ากินที่ประเทศจีนจริงๆมันขึ้นอยู่กับเวลาอายุที่เขาแขวนอยู่บนต้นครับ ผมว่าผลไม้ไทยหลาย ๆ อย่างที่ส่งออกอ่ะเป็นอย่างนี้คล้าย ๆ กันเพราะผมเคยศึกษาเรื่องมะม่วงอยู่ คือมะม่วงที่ส่งไปญี่ปุ่นส่งไปต่างประเทศอย่างเงี้ยมันจะเป็นมะม่วงที่สวย แต่บางทีปอกมาติดเปรี้ยวไอ้พวกมะม่วงสุกนะแต่ถ้ากินที่เมืองไทยบางทีเปลือกไม่สวยหรอกแต่พอปอกมาปั๊บกินหวานเจี๊ยบ คือองค์ประกอบมันมีหลายอย่างเพราะว่าบางครั้งพอเราส่งออกไปประเทศเนี่ยมันมีความเสี่ยงด้วยขนส่งทุกวันนี้มันก็จะมีปัญหาด้วยขนส่งอาจจะส่งด้วยทางเรือทางบกทางเครื่องบินเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย
ถ้าเวลามันเจอจำนวนเยอะเกินไปหรือรถติดหรือว่าเรือมันไม่ราบรื่นมันก็จะเกิดว่าถ้าเราเอาทุเรียนที่แก่เกินไปบางครั้งมันอาจจะไปไม่ทันมันก็แตกก่อนกำหนดอาจจะมีสีเขียวอยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นเบอร์ที่ทรงไม่ค่อยสวยแต่ผมจะเอาไปที่ปอกเนื้อครับ แสดงว่าตรงนั้นคือขั้นตอนที่1ใช่ไหมครับรับมาจากรถ ถูกต้องครับ ขั้นตอนที่2คือเอามาแยกไว้ตามไซส์ตามเกรดตรงนี้ ถูกต้องครับ ขั้นตอนนี้คืออะไรครับคุณโจ อันนี้คือกำลังชุบน้ำยาครับเราเอาทุเรียนเนี่ยมาชุบน้ำยาแล้วสูตรน้ำยานี่ทั้งหมดคือมาจากกรมวิชาการเกษตรครับเป็นจากฮอร์โมนพืชหมดเลยครับ เราแช่เพื่ออะไรอะครับ คืออย่างนี้ครับทุกวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทุเรียนเนี่ยตัดจากต้นลงมามันรับจากกระสอบบางครั้งก็จะไว้บนดิน ซึ่งมันมีเชื้อโรคมันมีแบคทีเรียเพราะฉะนั้นทุเรียนเนี่ยบ่มถึงสุกไม่ใช่อย่างที่เราเห็นครับทุเรียนลงมาบางครั้งมันก็มีคนรับคนกระแทกคนเคาะหนามมันก็จะมีโอกาสช้ำเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เนี่ยเหมือนเราต้องฆ่าเชื้อเขาหน่อยการลาการท็อปแว็กเขาหน่อยระหว่างเขาบ่มถึงสุกเนี่ยถึงอาจจะไม่เกิดเปลือกมันเน่าเปลือกมันเสียเพื่อไม่ให้แบคทีเรียหรือว่าจุลชีวันอะไรเจริญเติบโตอยู่ที่ผิวของเขาถูกต้องครับทุเรียนเนี่ยพอเราชุบเสร็จเนี่ยเราก็จะเอานำไปผึ่งอย่างที่เห็นข้างหน้านี้เขาจะผึ่งให้แห้งเลยครับตามธรรมชาติเลยลมธรรมชาติเลยผึ่งให้แห้งเลยระหว่างเขาผึ่งก็จะเป็นในส่วนที่เรามาตั้งบ่มซึ่งอันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดอยู่ที่นี่ครับผึ่งเสร็จเราก็จะเอามาเรียงใส่เป็นแถวแยกเป็นโซนเราก็จะแยกละเหมือนทุเรียนวันนี้เราซื้อจากที่ไหนซื้อจากวันที่เท่าไหร่แล้วก็จะเรียงละมันมีคนตรวจไหมครับที่แบบเขารู้แบบหน้าอย่างนี้สีอย่างนี้แบบประมาณนี้กี่วันฉันรู้ว่าอันนี้ใช้ได้แล้วคืออย่างแรกเนาะเราก็จะดูแล้วว่าทุกกรงของเราก็จะเขียนแล้วว่าป้ายทะเบียนวันที่เท่าไหร่ที่ลงของมาจากลูกค้าคนไหนแล้วก็จะบันทึกของเขาละการบ่มตรงนี้ใช้เวลากี่วันครับโจ4 วันถึง 6 วันครับขึ้นอยู่กับความแก่ทุเรียนถ้าทุเรียนที่เราบอกว่าแก่เนี่ยบางครั้งอาจจะ4 วันก็สุกละสุกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าสุกแบบไหนสุกแบบคนไทยกินกับสุกแบบคนจีนกินไม่เหมือนกันครับเพราะคนจีนชอบกินนิ่มเพราะฉะนั้นความสุกเนี่ยอาจจะต้องไปถึง5 วัน6 วันคุณโจก็จะหมายถึงว่ารสนิยมการกินของคนจีนกับคนไทยกินไม่เหมือนกันเหรอครับไม่เหมือนกันคนไทยกินไงครับคุณโจกรอบนอกนุ่มในถ้ากรอบนอกนุ่มในเอาไปจีนคนจีนกินเขาจะไม่เอาเลยเขาจะมองว่าอันนี้คือทุเรียนไม่สุกเพราะฉะนั้นแต่ว่าความนิยมเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเริ่มมีคนรู้สึกว่ากรอบนอกนุ่มในกินเหมือนคนไทยอร่อยเหมือนกันนี่หว่าอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีกลุ่มนี้เหมือนกันแต่สังเกตไหมคนไทยจะไม่ค่อยชอบกินนิ่มเพราะว่าถ้าอย่างผมเลยนะผมกินกรอบนอกกรอบในใช่กินเม็ดด้วยปะเนี่ยคือมันเหมือนแบบเหมือนเกือบจะไม่สุกด้วยซ้ำแต่มันก็จะมีกลิ่นของทุเรียนหรือความหวานจะไม่เท่าตัวที่สุกแล้วเหมือนบางคนที่จะไม่กินทุเรียนเนี่ยเราต้องเข้าใจทุกวันนี้ผู้บริโภคจะมีคนชอบกินทุเรียนชอบเลยกับไม่ชอบเลยซึ่งก็คือกลิ่นรู้สึกเหม็นกินไม่เป็นผมขอเป็นตัวแทนคนไม่กินทุเรียนละกันทุเรียนสำหรับผมมันเป็นเหมือนกลิ่นดอกไม้ฉุนๆที่เราไม่ชอบเหมือนผมได้กลิ่นแบบพวกแบบดอกลั่นทมจำปาจำปีนแบบมันมีความหนักซึ่งผมชอบนั้นเลยคือเวลาเราดมแล้วรู้สึกว่ามันหนักแล้วมันเป็นเกสรดอกไม้หนึ่งที่เราไม่ชอบเราก็เลยไม่ได้กินแต่ว่าโตขึ้นเมื่อก่อนตอนเด็กๆมึนเมาเลยนะได้กินแล้วเมาเลยคือเหมือนคุณเมารถเลยเว้ยแต่โตขึ้นมันเหมือนแบบมันมีความต้านทานมากขึ้นคนได้กินได้เดี๋ยวนี้กินได้แต่ต้องพูดอย่างนี้นะครับที่เนี้ยผมก็เลยผลิตอันหนึ่งคือว่าเน้นเอาทั้งทุเรียนเอาไปแช่แข็งซึ่งผมจะสังเกตหลายลูกค้าละคนที่ไม่เคยกินทุเรียนไม่ชอบกินทุเรียนแต่เขาสามารถกินทุเรียนที่ผ่านโดยแช่แข็งได้อันนี้อาจจะลองนะอาจจะลองได้อาจจะวันนี้อาจจะลุ้นได้ลุ้นพี่คาโตกินทุเรียนได้มีการไหมตอกผมเห็นตามหน้าร้านสมัยก่อนบ้านผมมีร้านทุเรียนอยู่เขาชอบแบบตอกเป็น3 เหลี่ยมเล็กๆไว้ปั๊บให้ดูเนื้อให้ดูมีครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยเราไม่สามารถเห็นข้างในเพราะฉะนั้นยังไงทุเรียนจากชุดหนึ่งยังไงเราใช้คนเคาะส่วนมากเราจะเห็นคนเคาะปลูกซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูว่าอะไรเรียกว่าสุกอะไรเรียกว่าดิบและในการตรวจทุเรียนนะครับว่าสุกหรือไม่นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีนะครับคือถุงมือนะครับแล้วก็ไม้ตีไม้เคาะอันนี้นะครับไม้เคาะอันนี้คือทำกันเองป่ะฮะที่นี่ไม่ใช่ครับส่วนมากเขาก็ขายกันมีขายใช่ไหมใช่ครับขายกันก็ใครที่เป็นทุเรียนเลเวอร์สามารถซื้อไม้นี้ติดตัวไว้เวลาไปตรวจได้ครับกรอกแดกอนมีขายเอสเพรสโซ่เพชรต้นน้ำอะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วอันนี้มันเคาะยังไงครับเพื่อความคือปกติเนี่ยการเคาะเนี่ยเราจะเคาะที่ร่องภูเพื่อได้เสียงเนี่ยอันนี้สังเกตไหมครับเสียงมันจะแบบนุ่มมันเป็นเสียงระหว่างเปลือกกับเนื้อเนี่ยมันห่างออกมามันมีความโปร่งมันโปร่งระหว่างเนื้อกับเปลือกก็คือทุเรียนที่ยังไม่สุก
เนื้อของภูเขาจะเต็มแน่นๆใช่ไหมครับพอเคาะไปมันจะรู้สึกตันๆมันจะปึกแต่ถ้าพอเขาสุกปั๊บเนื้อมันจะหดปั๊บแล้วมันเริ่มมีโพรง ถูกต้องค พอ รับ เคาะไปมาป้งนิดนึง ซึ่งเสียงนี้ก็คือสุกแล้ว แต่เหมือนที่บอกเราไม่ไว้ใจว่าเอ๊ะแบบนี้นะเรียกว่าสุก100%ไหมเราก็จะเอาไปตรวจอีกทีด้วย ว่าไม่ใช่ทุกลูกนะครับแต่เราอาจจะสุ่ม 1 ลังใหญ่ๆอันนี้ ใช่ อาจจะเอาไปสัก1 ลูก 1 ลูก 2 ลูก วิธีการเคาะอันนี้ครับไม่จำเป็นต้องตีแรงมาก ไม่ได้ครับ ถ้าสมมติว่าเราเช็คต้องตีแรงนะครับไม่เป็นไรอย่างนี้โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลย ครับ นะฮะ ครับถ้าเรารักเขาเราก็ตีเบาๆถ้าเราเกลียดเขาก็ตีแรงๆครับเราเล่นพี่ อย่าตีแรงครับ เขาเป็นมือกีตาร์เขาอาจจะลงไม้ไม่แม่นผมแม่นกว่าเห็นป่ะผมลงตรงร่องภูเลย แล้วเวลาตีไปก็ชอบไหมชอบไหมล่ะ รักมากคุยกับน้องทุเรียน แปลกนะไอเพี้ยนไอท่านี้เพี้ยนกูเคยเห็นอยู่กูเคยเห็นอีกที่ อันนี้เป็นทุเรียนสุกใช่ไหมครับ ครับผม จะพี่จำความรู้สึกนี้ได้เนาะถ้าผมเอาทุเรียนดิบให้อ่ะ ว่าจะถามอยู่ว่าถ้าเจอทุเรียนดิบจะเป็นอย่างไร พี่อันนี้ทุเรียนดิบรู้สึกข้ออีกรอบ เดี๋ยวผมเอาไว้ใกล้ๆไมค์หน่อยใกล้อีก เดี๋ยวนะก็มันก็จะไม่โปร่งแล้วกัน ใช่ครับ ว่าคำว่าไม่โปร่ง เสียงจะออกแข็งเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่ QC ข้างหน้าเนี่ยในนี่ต้องใช้เฟอร์ฝีมือจริงๆครับการเขาซื้อเขาคัดเกรดเนี่ยเขาก็ต้องใช้เสียงเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งเพื่อเขามาดูว่าคุณภาพดีไม่ดี ซึ่งหูเขากับความรู้สึกมือเขาต้องค่อนข้างแม่นมากเลยว่าเสียงแบบนี้เพราะอันนี้เขาไม่สามารถแยกตอนสุกได้เขาต้องฟังเสียงจากดิบ แล้วถ้าเกิดเคาะแล้วมันไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นฮะ คือสิ่งที่เพาะไม่ผ่านก็คือว่าเรารู้สึกว่ายังไม่สุกมันมี2อย่าง1เวลายังไม่สุกเราก็จะแยกไว้ก่อน เพื่อเอากลับไปจัดเก็บอีกรอบหนึ่งอาจจะมาเช็คอีกทีอีกวันหนึ่งหรือ2ก็คือรู้สึกว่าทำไมมันไม่สุกสักทีเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้สันนิษฐานว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะด้อยคุณภาพ ซึ่งด้อยคุณภาพเราก็จะไม่เอาไปแช่แข็งทั้งลูก หรือไม่เอาไปส่งสดออกไปต่างประเทศ เราทำอะไรกับเขาต่อครับ ซึ่งเราก็จะแยกแล้วว่าโอเคถ้าเบอร์ AB กับเบอร์ตกไซส์ที่มันดีเราก็จะเอาไปฟีดทั้งลูกทุเรียนที่มันดูทรงไม่ค่อยสวย หรือทุเรียนมันแตกล่วงหน้า หรือว่าผิวไม่ดีเราก็จะเอาไปผ่าเนื้อไม่ได้หมายความผ่าเนื้อไม่ดีนะครับแต่เพราะว่าผิวมันอาจจะไม่ค่อยสวยแต่พอไปผ่าเนื้อมันสวยมันก็จะแยกชนิดขาย โอเคครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้องฉีกทุเรียนนะครับ ใช้คำว่าปอกไหมฮะ ก็ แกะก็ได้ เขาอย่างนี้เลยนะแบบขวา โอเคจิตใจผมไม่ดีเองต้องฉีกทุเรียน ครับผมยังไงบ้างครับคุณโจตรงนี้ ตอนนี้ในห้องเนี่ยเป็นห้องแปรรูปทุเรียนที่เราเอามาแกะเปลือกของทุเรียนออกครับเราแยกออกมาเป็นเนื้อ ซึ่งเนื้อเนี่ยเราจะแยกเกล็ดก่อนหลังจากเราปอกและค่อยเอาไปนำไปแช่แข็งต่อครับ แสดงว่าทุเรียนที่จะถูกส่งมาที่นี่คือพวกที่ผิวอาจจะไม่สวย ถูกต้องครับ แสดงว่าหลักๆ แล้วก็คือเป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่สวยและแต ใช่ค ก รับส่วนมากคนเขาจะเข้าใจผิดที่ว่าอ้าวแล้วทุเรียนที่ผิวไม่สวย เป็นทุเรียนที่ไม่ดีไหมไม่อร่อยหรือเปล่าครับผิดครับเรามาดูดีๆครับทุเรียนที่ผิวไม่สวยบางครั้งมาอาจจะเกิด ข้างใน จาก มันก็ ผิว สวย เฉยๆแต่เนื้อข้างใน ดูนี้ก็ได้ มันสวยทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยนั่นก็น่ากินโอ้ยผมชอบภูเล็ก ๆ อย่างนี้ อันนั้นคือเรียกเป็นเม็ดใช่ไหมครับ ใช่ครับผม แต่ถ้าเป็นภูก็คือใหญ่ๆแบบนี้ ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ แล้วอันที่เป็นแบบ เศษๆนะ เล็กๆ อย่างเงี้ยครับ เศษๆเนี่ยส่วนมากเราจะไม่เอาไปทิ้งครับทุเรียนทุกกระบวนการในนั้นอ่ะเราจะไม่เอาไปทิ้งครับไอเศษหรือไอชิ้นมันเล็กๆ เราก็จะเอาไปอาจจะแปรรูปเป็นเนื้อกวนเนื้อไอติมที่เราเอาไปแปรรูปสำหรับไอติมอย่างนี้ครับ แล้วเรามีวิธีแบบองศาในการผ่าทุเรียนออกมาไหมครับว่าจริง ๆ แล้วการแกะทุเรียนออกมาเนี่ยมันมีเทคนิคไงไหมฮะ มันมีครับคือต้องบอกว่าคนงานที่มาผ่าทุเรียนเนี่ยเป็นคนที่เขาจะไปรับจ็อบชั่วคราวอย่างเงี้ยครับ เป็นฟรีแลนซ์ ใช่เป็นฟรีแลนซ์มากกว่า ที่เชี่ยวชาญด้าน ถู การ กต้อง ปอกทุเรียนโดยเฉพาะ โดยเฉพาะครับ เขาไม่ใช่พนักงานประจำที่นี่ ไม่ใช่เป็นพนักงานประจำทีนี้ เพราะว่าเราไม่ได้มีทุเรียนให้ปอกทั้งปี ถูกต้อ ใช่ ง ไหมครับ เขาจะเป็นพนักงานที่ประจำตามฤดูกาล ว่าเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเนาะว่าปีหนึ่งเขาก็จะไปทำทุเรียนนี่แหละแล้วช่วงอื่นๆเขาเปลี่ยนจะไปทำอย่างอื่น ถูกต้องครับอาจจะตามผลไม้อย่างอื่นครับ คนที่เก่งที่สุดในทีมนี้คือคนไหนครับ นี่เลย คนไหนครับคนนั้นเหรอ คนนั้นหัวหน้า โอเคครับงั้นเราเดินไปถาม หัวหน้าชุดเลย คืออย่างที่บ้านผมเนี่ยเวลาภรรยาผมซื้อทุเรียนไปกินเนี่ยก็จะมีปัญหาเวลาปอก คนไหนคนนี้เหรอ ว่ามันต้อง คนนั้น ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยวชาญอยู่นี่เลยครับ สวัสดีครับพี่เดี๋ยวนะครับ สวัสดีครับ ผมเอาไมค์ให้พี่ชื่ออะไรครับ โก้ครับ พี่โก้นะครับพอจะมีเคล็ดลับในการปอกทุเรียนไหมครับว่าหลักแบบเอาสัก 4-5 ข้อมันต้องทำไงบ้างครับ ก็ต้องดูเหลี่ยมมันนะครับดู ต้องเล็งภูให้แม่นๆใช่ไหมครับ แล้วเราควรจะลงมีดเข้าไปตรงไหนในจังหวะแรกเลยครับ มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ
จะมีนี่มัน อ๋อดึงตรงหัวเขาออก ใช่ เฮ้ย ครับ ดูง่ายจังเลย เฮ้ยทำไมดูง่ายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณดูลูกใหม่นะ เออ เหมือนพี่โก้จะแบ่งครึ่งลูกก่อน ใช่ครับใช่ และเหมือนจะเน้นไปตรงจุดระหว่างภูเปิดไปนิดนึง เฮ้ยมันอธิบายไม่ได้ว่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือเขาจะเข้าตรงคล้ายๆ ใกล้ๆ แต่ไม่เข้าไปตรงเนื้อนะ แล้วใช้เทคนิคการง้างเอาเป็นคันดีดคันงัดดันปุ๊บแล้วมันก็จะแยกแหวกออกแล้วเขาก็ค่อยดึงออกมา อันนี้ต้องใช้แบบฝีมือเลยครับ เพราะว่าถ้าเขาผ่าวิธีผิดเนี่ยมีดไปผ่าโดนเนื้อ มีรอยมีดนี้กลายเป็นว่ามันทำให้ เสียราคา ใช่ทำให้เสียราคาครับ เนี่ย โอ้โห สับงา แท น งแล้วบิด เฮ้ยยังได้ครับเนี่ย เนี่ยเหมือนง่ายเลยอ่ะ แล้วหน้าอื่นพี่ปอกอะไรบ้างครับพี่นอกจากทุเรียน ทำมะม่วงบ้างครับ มะม่วงสิ่งที่น่าสนใจอ่ะเอางี้ผมเป็นคนที่ไม่ชอบทุเรียนมากๆ และผมบอกเลยว่าตะเกียตรงที่อยู่ข้างนอกอ่ะตอนคัดอ่ะผมรู้สึกว่ามันเหม็น ครับ มันเหม็นแบบมันเหม็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่มาห้องเนี้ยกลิ่นมันเปลี่ยนไปเว้ยกลิ่นมันเหมือนคล้ายๆมะม่วงนิดนึงมันมีความสุกๆแบบหวานๆหอมๆแบบคล้ายๆพวกมะม่วงอ่ะ คือต้องพูดอย่างแรกก่อนนะครับเหมือนที่บอกทุเรียนเนี่ยพอมาอยู่ในอากาศมันร้อนเนี่ยมันจะดันกลิ่นของเขาออกมามากกว่า เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพอเรายิ่งเข้าไปอยู่ในกระบวนการผลิตที่มันมีความเย็นเนี่ยหนึ่งอย่างแรกกลิ่นมันจะดับด้วยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแอร์อันนี้อย่างแรกก่อนสองยิ่งถ้าทุเรียนนะถ้าเอาไปแปรรูปนะกลิ่นทุเรียนจะไม่มีเลย มันจะไม่แรงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่รับประทานที่กลิ่นทุเรียนที่มันแรงอ่ะเขาจะมาชอบกินทุเรียนที่ออกแปรรูปมากกว่า อันนี้เห็นชัดเลยครับ อันนี้คือเครื่องวัดน้ำตาลป่ะครับ ใช่ครับ คือในเรื่องเนื้อภูเราจะแยกตั้งแต่เกรด A เกรด B เกรด C ซึ่งเราจะแยกคุณภาพโดยอย่างแรกก่อนความหวานเป็นตัวหลักเลยครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับไอ้พวกที่เป็นแบบเต็มลูกเราจะแบ่งเกรดอีกแบบหนึ่ง ครับผม แต่เมื่อเราแกะออกมาเป็นภูเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเราจะแบ่งเกรดอีกแบบหนึ่ง ถูกต้องครับ ด้วยความหวานเหรอครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าทางลูกเนี่ยเราไม่สามารถรู้แล้วว่าข้างในดีหรือไม่ดี แต่พอมาที่เนื้อเนี่ยบางคนทำไมเขาชอบกินเนื้อเพราะเขารู้สึกว่าเนี่ยผมซื้อทางลูกไปหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเหมือนผมเปิด mystery box ไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี กระชาก นั้นผมซื้ออันชัวร์เลย A ราคานี้แต่รู้ว่าอร่อย B กึ่งกลาง C ไปทำแปรรูปเขาก็จะรู้วัตถุประสงค์ของเขาละคืออย่างแรกก่อนเนาะปกติ QC การตรวจเขาจะใช้สายตาดูก่อนละสีมันเหลืองไหมเพราะปกติทุเรียนที่เปอร์เซ็นต์ที่มันแก่ส่วนมากมีโอกาสจะไปทางสีมันจะออกทางเหลือง แต่ไม่ใช่ 100% ตลอด แต่ส่วนมากสีที่ไปทางเหลืองอย่างแรก QC เขาจะสันนิษฐานว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์นี้น่าจะสูงนะ คือคุณผู้ดูครับดูง่ายๆจากสายตาตรงเนี้ยแต่ผมสายตาสั้นนะอันนี้เหลืองสุด อันนี้ลองลงมาอันนั้นจะเหลืองแบบ ซิดเหลืองขาว ถูกต้อง อ่ะ ครับถูกต้องครับอันนี้ถูกต้องครับเรื่องที่ 2 ในเนื้อ A เนี่ยเราจะต้อง make sure ว่า 100% คือต้องนิ่มทุกส่วน เพราะฉะนั้น QC ที่เขาจะใส่ถุงมือในไตเขาจะค่อยๆกดเบาๆเพื่อมาจับดูว่าทุเรียนเนี่ยมันนิ่มทุกส่วนไหมถ้ามันแข็งไปถึงผู้บริโภคเขาจะมองว่าอันนี้มันไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเกรด A เนี่ยมาตรฐานมันจะค่อนข้างสูงคือว่ามันต้องสุกทุกส่วน แสดงว่าทุกภูที่เราเห็นตรงนี้ ต้องใช้เหมือนแบบคน ใช่ครับ จิ้มทดส ต้ อ อบ งใช้ หมดเลย ทางมาแล้วนิดนึง ช้าๆจริงๆครับ โอ้ ต้องใช้เวลาใช้จริงเพราะตอนนี้มาตรฐานเนี่ยส่งออกเนี่ยความแข่งขันมันสูงมากครับ ควันที่คุณผู้ดูเห็นอยู่ตอนนี้คือควันที่มาจากเครื่องแช่แข็ง ซึ่งทางคุณโจบอกว่าเห็นควันได้ครับพี่ แต่ว่าขอไม่เห็นเครื่อง ขอโทษครับ เพราะว่า ขอโทษ เป็นความลับของบริษัทนะครับ ไม่เป็นไร คือมันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวเมืองไงครับ คืออย่างแรกเนาะแช่แข็งเนี่ยแปรรูปของสินค้าเนี่ยปกติเขาจะใช้อยู่-35 ถึง-40 ซึ่ง-35 ถึง-40 เนี่ยอุณหภูมิการฟีดเนี่ยต้องประมาณใช้เวลา8 ถึง 10 ชั่วโมง แต่เครื่องมือที่ผมใช้คือระบบไนโตรเจนซึ่งผมจะใช้อยู่-90 ถึง-110 3 เท่าตัว ใช่ครับ มันช่วยให้ดีกว่ายังไงครับ คืออย่างแรกเนาะการที่ผมเลือกที่จะใช้ระบบเนี่ยมันมีจุดแข็งมี 2 เรื่อง 1. ตอนที่จะซื้อจำนวนเยอะ เราใช้อุณหภูมิ-90 ถึง-110 เราใช้เวลาการฟีด สั้นกว่า ประมาณอยู่ที่ใช่ครับเวลาสั้นครับประมาณอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีครับแต่ถ้าใช้-35 ถึง-40ต้องใช้เวลา8 ถึง 10 ชั่วโมงครับ เราจะทำรอบได้เยอะกว่า ถูกต้องครับอันนี้เป็นเรื่องแรก เรื่องที่ 2 คือเนี่ยสินค้าที่แช่แข็งเนี่ยปกติถ้าอยากให้ดี เราต้องมาโฟกัสคือว่าสินค้าแช่แข็งคือเยือกแข็งของเขาอยู่ที่0 ถึง-5 เป็นจุดอุณหภูมิที่มันทะลุยากที่สุด ซึ่งเราต้องเข้าใจว่าอุณหภูมิเนี่ยที่เราต้องจัดเก็บปกติอยู่ที่-18 ถึง-20 มันถึงจะทำให้จุลินทรีย์ไม่เติบโต ซึ่งการที่เราจัดเก็บเนี่ย0 ถึง-5 เนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เขาทะลุยากที่สุดระหว่างอุณหภูมิเนี่ยมาแต่ถึง0 องศาถ้ามันทะลุลงมาเนี่ยมันจะทำให้เซลล์วอลที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะแตกพอเซลล์วอลมันแตกเนี่ยสิ่งที่มันสูญเสียคือ nutrition ทั้งกลิ่นทั้งความหวานของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือต้องทำยังไงให้อุณหภูมิที่ระหว่าง0 ถึง-5 เนี่ยทะลุในเวลาเร็วที่สุดให้ได้ให้รีบๆทะลุไปถึง เพื่อผ่านไป -18 เจอ-18 -20 ถูกต้องครับ อ๋อซึ่งเจ้าเครื่องนี้มันจะช่วยให้จาก0
ผ่าน-5เนี่ยไปเร็ว ไปเร็วเลย นี่คือเครื่องที่แช่กับตันอเมริกาใช่ไหมฮะแช่พอมานานปุ๊บแล้วพอกัปตันอเมริกากลับมาข้ามเวลามาได้ จริงๆมองแบบ นี่แหละโอกาสที่มึงจะเป็นอมตะเว้ยไปเว้ย อย่าดีกว่า อาจจะเจอกันอีกทีสัก50 ปี โอ๊ยตอนนั้นเมียอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ เอ้าดีเอ้ยไม่ดีเหงาเลย ที่ดูเหมือนดีใจมากกว่า เสียใจอยู่ ไอ้เครื่องอย่างเงี้ยดูแล้วมันน่าจะใช้ไฟเยอะมากนะควันมันออกมาขนาดนี้นะคุณโจ ใช่ครับเครื่องเนี่ยมันใช้ไฟเยอะ แต่ว่าเครื่องห้องที่มันจัดเก็บสินค้าในทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ไฟเยอะมากกว่า อ๋อห้องข้างในห้องเย็นทั้งหลาย ใช่ นะครับ ใช่ครับที่มัน อย่าง1 เดือนจะใช้ค่าไฟอยู่ประมาณเท่าไหร่เปิดเผยได้ไหมครับ ได้ครับประมาณถ้าผมเก็บทุกห้องของผมเนี่ยติดลบ 20 กับเครื่องจักรเนี่ยประมาณเดือนละ3 ล้านกว่าบาทครับ 3 ล้านกว่าด้วยอ๋อคือที่ถามเนี่ยจะนำเข้าสู่สปอนเซอร์ครับโซล่าเดนเชิญครับเชิญเจ้าของหน่อยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยืนตรงนี้อันนี้คือเฮียวินนะครับจริงๆเป็นน้องพวกเราแต่ว่าเราเรียกเฮียไปก่อนคือเฮียวินทำบริษัทโซล่าเดน ครับผม เป็นบริษัทโซล่าเซลล์ ใช่ครับ ซึ่งคุณทำอะไรอยู่กับคุณโจ จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ครับของค่าไฟที่บริษัทคุณโจลดลงอ่ะคุณโจไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะครับก็คือเราทำรูปแบบที่เรามาลงทุนติดตั้งให้กับทางคุณโจเลยเหมือนเราขายไฟคุณโจแล้วทีเนี้ยคุณโจก็ได้ส่วนลดค่าไฟซึ่งถ้าพี่อยากเรียกเป็นศัพท์เท่ๆพี่เรียกว่า PPA ย่อมาจาก Private Power Purchase Agreement ก็คือการสัญญาการซื้อขายไฟ ภาคเอกชน ภาคเอกชนใช่ครับ ฮะอธิบายให้คุณผู้ดูเข้าใจง่ายๆมากขึ้น คือเวลาโรงงานบางที่ที่เขามีค่าไฟสูงอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะลดรายจ่ายตรงนี้ มีให้เลือก 2 ทาง 1 คือคุณคุยกับโซลาร์เดนบอกว่าคุณมาติดโซลาร์เซลล์ให้หน่อย ติดตั้งซื้อขาดไปเลย แล้วคุณลงเงินอาจจะแบบเท่าไหร่ก็ไม่รู้สมมุติ100 บาท ครับ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือ PPA เนี่ยคือคุณไม่ต้องลงไอ้เงิน100 บาทนี้เดี๋ยวทางเฮียวินจะเป็นคนลง100 บาทให้ ใช่ครับ แต่คุณต้องจ่ายอะไรให้เฮียวิน จริงๆทางลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยครับ สมมุติว่าค่าไฟของคุณโจ3 ล้านบาท ปัจจุบันอาจจะเหลือสัก1 ล้าน 5 ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ก็พูดง่ายๆคือปกติเนี่ยโจต้องจ่ายทุกเดือนเลยให้การไฟฟ้า3 ล้านบาท แต่ตอนเนี้ย3 ล้านไม่ต้องโจจ่ายเหลือแค่1.5 ล้านแต่เปลี่ยนจากการจ่ายเข้าการไฟฟ้ามาเป็นจ่ายที่ผม แต่อย่างนี้ก็ต้องมีสัญญาระยะยาว ใช่ครับสัญญาเนี่ยเราเลือกได้ตั้งแต่10 ถึง 25 ปีเลย ยิ่งสัญญายาวค่าไฟส่วนลดยิ่งเยอะคือแบบนี้ครับ โอเค แต่ข้อดีของการทำ PPA เนี่ยหลายคนอย่างของกรณีเคสโจเลยแล้วกันโจบอกว่าโจทย์ตอนแรกเลยคือทำยังไงก็ได้ให้ประหยัดค่าไฟลง แต่ผมไม่ต้องการดูแล คือถ้าลงทุนเองมันคุ้มแหละคุ้มที่สุด แต่ว่าถ้าลงทุนเองเนี่ยต้องคอยดูแลทุกปีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถนัดด้านนี้ด้วยเขาอยากให้มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นบริษัททำด้านนี้อยู่แล้วมาดูแลให้เลยเราก็เลยเลือกเป็นทาง PPA ให้ข้อดีของ PPA คือเราอุ่นใจได้ว่าเขาจะมาดูแลเพราะว่าสิ่งที่อยู่บนหลังคาที่เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยมันคือทางผมเป็นเจ้าของ เองเพราะฉะนั้นผมต้องรันให้มันราบรื่นตลอดเพราะถ้าสมมติโซลาร์ไม่ทำงานเนี่ยมันไม่ผลิตไฟให้คุณโจใช่ไหมผมก็จะไม่ได้ขายไฟตรงนั้นให้คุณโจผมก็จะเสียรายได้แต่ทางโรงงานคุณโจก็ยังสามารถใช้ไฟจากการไฟฟ้าได้อยู่ในกรณีที่ระบบอันนี้มันดาวหรืออะไรเราก็ยังสลับไฟได้อยู่ใช่ครับโอเคจริงๆปกติมันจะเป็นการใช้ไฟผสมอยู่แล้วครับพี่สมมติไฟเนี่ย10 หน่วยโซลาร์เซลล์ผลิต5 หน่วยมันจะเอาจากโซลาร์เซลล์มาก่อน5 หน่วยแล้วหน่วยที่เหลือเนี่ยถ้าต้องใช้เกินสมมติใช้8 หน่วยมันก็จะดึงการไฟฟ้าอีก3 หน่วยโอเคเป็นอย่างนี้พูดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากติดเนี่ยขั้นตอนต้องทำไงบ้างครับวินเริ่มจากเงื่อนไขก่อนครับเงื่อนไขเนี่ยจริงๆมีแค่2 อย่างที่1คือค่าไฟของคุณเนี่ยต้องเกิน 200,000 บาทต่อเดือนแต่ว่าไม่ได้เป็นแค่โรงงานนะอาจจะเป็นออฟฟิศก็ได้หรือว่าจะเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ก็ได้โรงแรมก็ได้จริงๆโรงเรียนโรงพยาบาลยังมีครับมีหลายอย่างอะไรก็ได้ขอยอดถึง 200,000 บาทแล้ว2คืองบการเงินต้องมีประมาณหนึ่งคืออาจจะงบสวยไม่รู้แต่ลองส่งมาก่อนเดี๋ยวทางโซลาร์เดนจะไปพิจารณาจะดูให้ครับว่ามีเงื่อนไขแบบไหนได้ไม่ได้แล้วอาจจะมานั่งคุยกันหลายคนเนี่ยที่ไม่เคยสัมผัสเนี่ยเขาก็มีความกังวลหลายอย่างเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในจุดที่ว่าเราทดลองว่าจำนวนเป็นไงบ้างแต่พอใช้แล้วเนี่ยเห็นเลยอย่างแรกคือมันประหยัดจริงๆ2คือมันปลอดภัยจริงๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่ลูกค้าหลายคนเขาชอบมากบางที่ชอบมากกว่าส่วนลดค่าไฟอีกพี่คือเวลาที่เราเข้าไปสำรวจหน้างานเนี่ยเราต้องดูหลังคาก่อนว่าหลังคาลูกค้าเขาพร้อมที่จะติดไหมเพราะการติดโซลาร์เซลล์เนี่ยหลังคาต้องแข็งแรงมันรองรับน้ำหนักทีเนี้ยเราจะมีวิศวะของเราที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงไปประเมินให้สมมุติหลังคาลูกค้าเขาบอกเขาเก่าแล้วเขาอยากเปลี่ยนมานานแล้วแต่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะเสียดายเงินทีเนี้ยพอเขาติดโซล่าเนี่ยพอเรามาประเมินให้เราจะลงทุนเปลี่ยนหลังคาให้เขาหมดเลยถ้าทำ PPA เท่ากับว่าเขาได้หลังคาฟรีลูกค้าบางคนบอกผมว่าเขาไม่สนใจส่วนลดนะเขาอยากได้หลังคาฟรีผมรู้สึกว่าหลังคาผมเก่าพอดีพอดีใช้ไฟเพิ่มเพิ่งปีเดียวโจใจเย็นเพิ่งปีเดียวเอาเป็นว่าผู้ประกอบการทุกท่านที่ค่าไฟ
จ่ายอยู่เกิน 200,000 ตอนนี้ลองคุยกับโซลาร์เดนดูเดี๋ยว ขึ้นโทร ช่ ศั อ พ ง ท์ ทาง และอีเมลไว้ให้ คือโซลาร์เดนนอกจากทำโรงงานทำบ้านด้วยป่ะ จริง ๆทำบ้านให้ด้วยครับ ก็มีบ้านเพื่อนๆเราก็ไปดูแลครับหลังเล็กๆ เราก็ช่วยดูแลให้ได้ครับตอนนี้เราก็มีจริงๆมีเพื่อนๆทั้งเป็นศิลปินดาราเป็นเพื่อนทั่วไปที่เป็นเพื่อนเราครับหรือเป็นลูกค้าข้างนอกติดต่อมาทางเพจเราก็ช่วยไปประเมินให้เราประเมินให้ฟรีก่อนครับสนใจติดเราค่อยมาคุยกัน อ๋ ต่ อ อ โอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณผู้ดูที่ไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานก็ติดต่อโซลาร์เดนได้ ใช่ครับ อ๋อโอเคไอควันเมื่อกี้คือหัวเครื่องตอนนี้คือท้ายเครื่อง ถูกต้องครับ แสดงว่าทุเรียนก็จะอยู่ในเครื่องแช่แข็งนี่ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นทั้งลูกวิ่งอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงครับเพราะว่ามันเปลือกมันหนาเนาะมันต้องใช้อุณหภูมิต่ำเพื่อทะลุเปลือกของเขา อ๋อแต่ถ้าเป็นพวกที่แกะแล้ว อ๋อก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วครับ อ๋อแล้วเขาจะมาเป็นยังไงครับใส่วางถาดมาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับใส่วางถาดครับ ตอนนี้ทุเรียนมันดูแบบเหมือนไปผ่านหิมะมาแข็งโป๊กแล้วแข็งมากดูแข็งมาก ใช่ครับอุณหภูมิที่เราตรวจเนี่ยเจาะจะประมาณแกนกลางอยู่ประมาณตั้งอยู่ประมาณ-28ขึ้นไปครับก็คืออาจจะไปถึง-35 -40 แต่พอเราไปจัดเก็บในห้องเย็นอีกทีมันก็จะค่อยๆอุณหภูมิจะปรับลงมากลับมาถึงแมทช์กับอุณหภูมิห้องเย็นซึ่งอยู่ประมาณ-20 ๆถามนะครับหน้าหนึ่งเนี่ยเราต้องทำทุเรียนอย่างเงี้ยสักกี่ลูกฮะ ปีนี้ผมมีออเดอร์ประมาณ350 ตู้350 ตู้เทียบเท่ากับถ้าจำนวนกิโลประมาณ6,200,000 กิโลครับ 6,000 ตัน ใช่ครับ โอ้ผมได้ยินข่าวมาว่าตอนเนี้ยทุเรียนเวียดนามทุเรียนจากประเทศอื่นๆ เริ่มขึ้นมาแข่งกับทุเรียนไทย อันเนี้ยในสายตาของผู้บริโภคจีนเขายังเห็นว่าของไทยเป็นนัมเบอร์วันอยู่ไหมครับ คือต้องพูดอย่างนี้ครับทุเรียนไทยยอมรับว่ามันอาจจะแพงกว่าเวียดนาม มันไม่ใช่แค่มีเวียดนาม ตอนนี้เขาปลูกพันธุ์ถึงฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนลาวทุเรียนไทยมันจะมีเอกลักษณ์เรื่องหนึ่งทุเรียนของไทยมันจะมีกลิ่นหอมกินเข้าไปพอละลายในปากเนี่ยมันจะมีกลิ่นละมุนที่ตีขึ้นมาในจมูกซึ่งกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ประเทศอื่นมันไม่ค่อยมีอันนี้เป็นจุดแข็งของประเทศไทยแต่อยู่ในกรณีข้อหนึ่งคือต้องตัดทุเรียนแก่ผมไปสัมผัสทุเรียนฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามผมไปมาหลายประเทศครับซึ่งต้องยอมรับว่าทุเรียนคู่แข่งใกล้ๆบ้านเราเนี่ยมันอร่อยนะครับมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันมันจะเห็นชัดเลยว่าแต่เขาจะขาดบางอย่างก็คือความหอมกับความละมุนที่ของทุเรียนในเอกลักษณ์อันเนี้ยมีแต่ทุเรียนไทยจะมีมากกว่า ผมว่าเหมือนเกษตรกรบ้านเราเก่งด้วยระดับหนึ่ง ก็เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนั้นผมก็เคยเจอเชฟที่แบบเก่งๆเขาบอกว่าเวลามากินผลไม้ที่ไทยอร่อยมากๆคือผลไม้ที่ไทยหวานหมดเลย แล้วมีกลิ่นที่หอมเกิดจากการบ่มแบบคาต้น แล้วเกษตรกรไทยรู้ว่าจังหวะไหนตัดแล้วอร่อยว่าน่าจะเป็นภูมิปัญญาระดับหนึ่งที่บ้านเรามีอยู่ ทีนี้พอเราเอาออกจากเครื่องแช่แข็งปั๊บห่อพลาสติกเอาไปที่ไหนต่อครับห้องแช่แข็ง เอาไปอย่างแรกก่อนนะผมจะเอาไปจัดเก็บก่อนเพราะเนื่องจากว่าปริมาณช่วงเนี้ยในช่วงฤดูกาลเป็นช่วงที่เราต้องรีบเก็บเกี่ยวมากที่สุดให้ได้เรื่องแพคเกจิ้งเรื่องอะไรปกติผมจะไว้ทำทีหลังพอแลบเสร็จเนี่ยผมจะรีบไปจัดเก็บห้องเย็นก่อนเพื่อไม่สูญเสียอุณหภูมิของเขา เหมือนนาข้าวคุณเกี่ยวข้าวมาได้รีบจัดการก่อน แล้วเดี๋ยวไอ้งานละเอียดอื่นๆเดี๋ยวค่อยไปจัดการอีกที ถูกต้องครับ ถูกไหมฮะ ถูกต้องครับ ฤดูกาลที่เราทำแบบนี้1 ปีมีกี่เดือนครับ มันจะมีแยกนะครับเขาเรียกว่าหน้าภาคจันทบุรีก็คือช่วงจันทร์ระยองอันเนี้ยก็จะประมาณอยู่ที่ช่วงเมษาประมาณยิงยาวไปถึงสิ้นเดือน 6 เสร็จปุ๊บก็จะไปถึงภาคใต้ ภาคใต้ไม่ ตั้งแต่กรกฎาไปถึงกันยาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนแช่แข็งใช่ไหมครับ ครับห้องจัดเก็บครับ ไอ้ตรงทางเดินตรงนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณบวก 15 ถึงบวก 18 องศาครับ เราชะเง้อดูข้างในได้ไหมครับ ได้ครับลอง ได้ สัม เหรอ ผัส โอ ดู เค ครับ เอาละ-18โรนัลโดเชิญง้างเดพีเอสโอ้ว้าวอุ้ยหอม อันนี้กลิ่นแช่แข็งเป็นแบบนี้ครับ เย็นแบบ อ้าวคุณโจดูเหมือนไม่หนาวอ่ะ ชินแล้วครับ มันโอ้โหมันชินไม่ได้เพราะมันเย็นมากเลยข้างในเนี่ยแต่ข้างในมันหอมแบบหอมเหมือนไอติมอ่ะหอมแบบครีม เดี๋ยวต้องลองกินทุเรียนแช่แข็งไม่เหมือนกับกินสดครับ คนละสัมผัส ตรงนี้เราไม่ได้มีอะไรต้องดูเพิ่มเลยใช่ไหมครับเราออกได้เลย เราปิดก็ได้ครับคุณโจ โอเคเดี๋ยวไปชิมต่อดีกว่าเอาเป็นว่าในนี้มันหนาวมากแล้วกัน แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนที่คุณโจบอกว่าใช้ค่าไฟน่าจะแพงสุด ใช่ครับใช่ครับ เพราะเปิด 24 ใช่ไหมครับ ถูกครับ24 ชั่วโมงเลยครับ ตอนนี้เรามีทุเรียนสดใช่ไหมครับแล้วก็แบบฟรอเซนอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ ซึ่งคุณโจบอกว่ามีคนที่ไม่ชอบทุเรียนหลาย ๆ คน สามารถกินแบบฟรอเซนได้ เพราะว่ากลิ่นจะเบากว่า ถูกต้องครับเรามาลองสัมผัสเลยไหมลองดมหน่อย ดมเหรอครับ ลองดมก่อนเลยพี่ลองดมระหว่างแช่แข็งกับระหว่างพี่รู้จักเพลงไหมครับ ไม่รู้ครับ เหมือนมั่ว จะถูกแล้วครับท่อนข้างหน้าถูกแล้ว แล้วแต่น้องได้เลยนะ ดมหน่อย
เหมือนไม่พอใจแบบไม่ค่อยพอใจอันนี้มันมีความแบบครีมไข่ขอดมนี้ได้ไหมครับได้ครับหัวฟูละอันที่เอางี้อันนี้มาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้คือสำหรับผมตุ๋ยสุดอันนี้ตุ๋ยลองมาส่วนตัวแช่แข็งผมว่ามีความใกล้ดอกไม้กับมะม่วงเยอะสุดไอ้นี่อร่อยแต่ว่าเย็น เสียวฟันโอ้ยไอ้คนแก่สำหรับคนที่ไม่กินทุเรียนมาเป็น10 ปีแค่เห็นก็จักระจีคือโตมาแล้วผมว่ามันทานได้แล้วล่ะแต่ถามว่าชอบไหมอาจจะไม่ได้เป็นผลไม้ที่เลือกผมอาจจะกินพวกมะม่วงโดยมากแต่ถามว่ากินง่ายไหมผมว่ากินง่ายว่าให้คนที่ชอบกินมาอธิบายดีกว่าไหมผมกินแล้วแบบผมมาชอบผมว่ามันคล้ายไอติมนิดนึงนะอันนี้มันมีความหยุ่นๆอ่ะกินเข้าไปแล้วกลิ่นมันจางกว่าแล้วอย่างในไทยครับจะมีแบบแช่เย็นอย่างนี้ให้กินไหมครับมีครับส่วนมากจะเห็นในขายตามห้างก็จะมีมันน่าจะเหมือนไอตัวที่เขาเอาผลไม้อื่นๆเช่นแตงโมอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปแช่ฟรีซแล้วพอออกมาแล้วคือก็กินเป็นไอติมเพชรลองตะเกียบเพชรกินคำใหญ่ไปใช่ฟันชิ้นเล็กๆหน่อยดิกูคงแก่แล้วล่ะ เดี๋ยวพอแต่ถ้ากินเหมือนไอติมอ่ะเหมือนให้มันเป็นละลายอยู่บนลิ้นอ่ะโอเคมันคือไอติมมันได้ความแบบความเป็นเค้กนิดนึงคือต้องพูดอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่กินแช่แข็งอ่ะแต่ละปีจะมีมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจาก1วัยรุ่นสมัยเนี่ยเขาปอกทุเรียนไม่เป็นอย่างนี้อย่างแรกก่อนเขาปอกเขาก็ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนแล้ว3คือเขาติดนิสัยคือรุ่นเนี้ยคือเฮ้ยฉันอย่าพร้อมทานอ่ะอย่าซื้ออะไรพร้อมทานละจะว่าไปแล้วข้อนี้ก็น่าสนใจเพราะผมเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันในครัวเหมือนกันพ่อบอกม้าปอกทุเรียนให้กินหน่อยแล้วม้าแบบซื้อมาทำไมอ่ะปอกยากมากเลยแล้วแบบแม่เขางัดแล้วเหมือนคือพ่อก็แบบให้แม่ช่วยดูแลไงพ่อแบบสไตล์แม่ดูแลแล้วไอ้โค้ดอ่ะก็ไปยืนดูแบบอยากกินแม่ผมก็เลยแบบโค้ดมาช่วยหมาปอกหน่อยเก็บนิ้วมันเป็นเพนพอยต์ใหญ่เหมือนกันนี่หว่าคนที่ปอกทุเรียนไม่เป็นนะใช่ครับเหมือนที่พี่ตะกี้เข้าไปดูรายผลิตเนี่ยตะกี้ที่ถามเขาว่าเอ๊ะนี่มีเคล็ดลับปอกยังไงซึ่งคนทั่วไปเอาทุเรียนตั้งอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่รู้จะพาจะจุดไหนลงมีดยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วมันไม่เหมือนแตงโมด้วยอย่างแตงโมคุณสามารถเอามีดใช่ป่ะจรดลงไปแล้วคุณค่อยๆกดกึ๊บมันเข้าแต่ทุเรียนอ่ะด้วยความแข็งคุณต้องสับด้วยแรงฟึบซึ่งเวลาสับด้วยแรงปั๊บนิ้วโป้งแม่งอยู่ข้างๆมันมีเปอร์เซ็นต์เว้ยแล้วลองคิดถึงเรื่องแรงสะท้อนอีกคือคนแบบบางทีแบบสับแล้วไม่มั่นใจอ่ะแบบชันแลบอะไรอย่างเงี้ยมีครับปกติบางคนมันปอกเนี่ยหนามนี่ทิ่มเข้าตาก็มีนะครับเป็นไปได้นะครับมันก็เป็นไปได้ปอกเป็นโนเดสแล้วแต่ละลูกมันแบบมันทรงมันไม่เหมือนกันนะมันวางแล้วมันไม่ใช่ว่าวางปุ๊บแล้วมันจะอยู่นิ่งนะบางทีมันก็กิ้งด้วยแต่ว่าแล้วทุเรียนมันเป็นผลไม้ที่แบบโคตรจะมีเสน่ห์เลยนะคือข้างในหวานมากแต่ข้างนอกมีหนามปอกก็ยากแถมคนที่กินก็โคตรชอบกินเลยคนที่ไม่กินก็ไม่กินคือมันเป็นผลไม้ที่แบบคนแรกที่สรรหาจะฉีกออกมากินผลข้างในเนี่ยก็พยายามเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันจะพอมันแก่มากๆมันแตกเองใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสถูกต้องครับมนุษย์อาจจะเห็นสัตว์อื่นไปกินก่อนแล้วก็เป็นแบบหิวอ่ะแสดงว่าไอ้ตัวนี้กินได้กูก็น่าจะกินได้ก็เลยมันมาลองกินดูคล้ายๆขนุนละมั้งอะไรอย่างงี้ป่ะขนุนนี่ก็ยากอยู่นะแล้วนอกจากแบบนี้ครับมีแบบอื่นที่กินง่ายกว่านี้ไหมครับง่ายกว่านี้เหรอกินง่ายกว่าแปรรูปอะไรอย่างงี้ก็แปรรูปเนี่ยคือทางนี้ของผมตอนนี้ยังไม่ได้ทำเนาะแต่เราต้องเข้าใจเหมือนคนไทยที่ปกติได้เห็นแบบทุเรียนทอดทุเรียนฟีดได้แต่ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างก่อนที่เราเห็นสินค้าเนี่ยปกติมันมาจากตั้งต้นจากทุเรียนภูก่อนคือทุเรียนเนี่ยวัตถุประสงค์อ่ะมันไปได้ทำหลายแบบทุเรียนเป็นทอดแต่ทุเรียนแบบฟีดได้ที่พี่เขาโตบอกว่ากินได้ที่บอกอร่อยทุเรียนทอดอะไรว่าทอดทุเรียนฟีดได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทุเรียนแช่แข็งก็จะเป็นแบบหนึ่งทุเรียนสดก็จะเป็นแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนมาแตกไปหลายผลิตเหมือนกันแต่เห็นว่าเดี๋ยวโจจะมีไลฟ์ขายแบบอันนี้ในประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับทุเรียนสดครับสดมากกว่าครับทุเรียนสดนะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับก็จะไปดูไลฟ์ที่ยังไงฮะไหนดูซินั่นแหละครับตั้งโชว์เลย TikTok ชื่อสวนเกสรนะครับเกสรการ์เด้นแผงทุเรียนพาซับครับคุณมีหลายแบรนด์เหมือนกันนะมี2ทีมครับ2 channel 2 ทีมใช่ครับระวังเขาทะเลาะกันเรื่องสวนทุเรียนนะเราแบบตอนสุดท้ายเอาทุเรียนตีกันตายเอาหนามโยนเรื่องคุ้นมากเลยโกดบัตเตอร์ป่ะใช่โกดบัตเตอร์กล่าวต่อไปเฟซบุ๊กครับ Facebook Paris Garden Plan นะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามให้หน่อยนะครับถ้าอยากกินทุเรียนสดที่ในประเทศไทย
จะติดตามได้นะครับแล้วถ้าอยากติดโซลาร์เซลล์แล้วแบบเฮ้ยบางคนที่แบบเป็นเจ้าของโรงงานหรือใช้ไฟเยอะๆแล้วแบบวันนี้ยังไม่อยากแบบเขาเรียกนะใช้สภาพคล่องตัวเองไปลงทุนกับโซลาร์เซลล์จำนวนแบบเป็นล้านหลายล้านคุณมีอะไรแนะนำไหมคุณบินก็คือจริงๆพูดง่ายๆตอนนี้ทุกวันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าติดโซล่ามันคุ้มแต่ว่าที่นี่ครับมันจะมีแค่2เรื่องที่หลายคนยังรู้สึกว่าลังเลในการติดก็คือเรื่องแรกบางคนบอกว่ารู้ว่าคุ้มแต่ยังไม่อยากใช้เงินก้อนใหญ่เขาอยากแบบมีกระแสเงินสดที่ดีกับเรื่องที่2คือรู้ว่าติดคุ้มแต่ไม่อยากดูแลไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ PPA จะมาช่วยแก้ปัญหา2เรื่องนี้ก็คือคุณไม่ต้องลงเงินก้อนเลยแล้วคุณก็ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือรู้เรื่องโซลาร์เซลล์อะไรเยอะด้วยทางเราก็จะมาช่วยลงทุนให้แล้วก็ดูแลให้คุณทำธุรกิจของคุณต่อไปอย่างเดียวใช่ครับถูกต้องครับให้โซลาร์เด่นของเฮียวินจัดการให้นะครับไงติดต่อมาก่อนได้สามารถติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวเราช่วยดูให้หลังคาเสียก็ซ่อมให้ฟรีครับถ้าทำ PPA กับเราราคาดีไหมของเราเนี่ยราคาเราดีแน่นอนครับเราจะช่วยดูแลให้ครับสู้ได้ทุกเจ้าไหมราคาสู้ได้ทุกเจ้าแน่นอนครับติดต่อมาได้เลยครับติดต่อเลยครับช่างซ่อมหลังคาเฮียวินครับเดี๋ยวติดต่อเรื่องโซลาร์เซลล์มาที่ Facebook พาลิสนะครับเดี๋ยวสลับกันแล้วเดี๋ยวนะเอาใหม่นะอันนี้ทุเรียนโอเคครับพาลิสนี่ทุเรียนพาลิสโซลาร์เซลล์อะไรวะเปลี่ยนไม่ใช่พาลิสพาลิสเดี๋ยวมันต้องมีคนโทรไปแบบเฮียวินเหรอครับเฮียวินมีทุเรียนป่ะครับแล้วมาถามพาลิสว่ามีขายโซลาร์เซลล์ไหมไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้ทั้งทุเรียนแล้วก็ทั้งกิจการโซลาร์เซลล์เข้าไปดูกันนี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับว่าแต่มีเศษทุเรียนไหมครับอยากกินครับผมขอด้วยนะครับอันนี้ชอบเหมือนกันคือมีใครไหมครับชอบกินเหมือนแบบเนี่ยตรงเลยครับตรงหัวคั่วมันเนี่ยคือผมชอบกินตรงกรอบๆเว้ยไอ้ตรงที่มันเนื้อเหลวๆผมอาจจะไม่ได้ชอบมากนักถามคุณผู้ดูดีกว่าว่าคนที่ชอบกินทุเรียนชอบกินแบบไหนแข็งแบบไหนกรุบแบบไหนนิ่มเละหอมและคนที่ไม่ชอบคุณไม่ชอบเพราะอะไรช่วยคอมเมนต์หน่อยอยากอ่านคอมเมนต์กัน2ทางเลย